4กับนกเป่าเนี่ยจะเป็น5นกใหญ่เนาะ5 6 7 8 9 10 11สุขสบายดีและสวัสดีเพื่อนๆ FC ทุกท่านที่ติดตามและรับชมช่องสุพรรณบ้านนาเอ้าคลิปวิดีโอนี้ก็ก้อยก็ขึ้นป่าหาอยู่หากินนี่คือเก่าแล้วเพื่อนๆก็ปีใหม่ก้อยก็มีท่านได้ลินน้ำมูแล้วขึ้นมาป่ามาดงลูกชายเพิ่นเยอะพาขึ้นดงเพื่อนๆนี่มากับลูกชาย2 คนอายแฮมน้อยนะนี่มากับอายแฮมน้อยได้เมื่อยบ่ บ่ มาก็พอไม่เคยมาเธอมาวันนี้มีเมื่อยเนาะมายิงนกเนาะโอ้เป็นอะไรไก่บ่บอกFC ดูไก่บ่ ไก่ พี่เลิกเฮ็ดนาหมองแล้วนะ ควันไฟ ขวัญไฟกายขันไฟกระจุนหายบอกนี่นะโอ้เอาเพิ่นๆก่อนครับชมคลิปวิดีโอนี้กะฝากเพิ่นๆ FC กดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อเพิ่นๆเด้อเพื่อเป็นแห่งอกแห่งใจในการให้คลิปวิดีโอไปพร้อมแล้วกะสิได้ลุยเลยแล้วบัดนี้มากับอ้าย2 คนนี่ก็เอารถจักรกูใจคือเก่าเลยกะเครื่องนอนแน่ถือว่าครบอยู่เอาเพิ่นค่อยก็รู้สายกะขี่รถไปบ่อนพวกให้ไปละหอดบ่อนสิได้จอดรถแล้วก็สิได้พักเช้าแล้วก็นอนอยู่นี่นะเพิ่นอันนี้ทีมงานเราเคยได้พวกกินนี่มาหอดบ่อนพักเช้าแล้วก็เกมเครื่องเกมของแล้วก็ค่อยกับลูกชายก็สิได้เฮาเลาะเสื้อพวกให้ได้เพิ่นไปลุ้นไปนำกันเลยนกจักสิเฮาจักบ่ละเพราะว่าค่อยเคยมาหาอยู่หากินแล้วร้อยง่ายเคยซอยเคยเพิ่นแล้วจักสิมีนกเฮาหรือบ่ก็ติดตามเป็นน้ำเดียวลุ้นเป็นน้ำเดียวแน่เข้าป่าหาอยู่หากินกับลูกชายพบกันอยู่กรุงไห้เด้อเพิ่นๆเด้อเอาแล้วกรุงไห้เพิ่นๆก็สิได้เลาะหายิ่งได้นะกรุงไห้เลยไปเจอซุ้มเดียวก็เฮ็ดไปนะแตนจะไปพุ่นซอยลูกเหลืองลงเลยซอยแต่บอลเป็นห้างหานี่เลยก็มีเห็นไม่ได้หาแล้วกลับเถอะสมอยแล้วมีเห็นกระตุกเลยก็ขาดเลยลูกเหลืองสีเหลืองได้มีเห็นกระไนกระแตนะลูกเอาเป็นว่าคือสีมีได้แล้วบ่เห็นเห็นดอกหุ่นมั้ยน้อยเห็นนกดิวตกเลยกินนกน้ำอายก่อนเห็นไหมยาวเลิกเลยนะมีหอบคุณดอกบ่นี่ค้างไม้นี่ขนาด
อุ้มมาเบิ่งนะอืมอืม โอ้โหว่ะ พี่ชายเอามาไปโอ้ไปสวยน้องเปล่าตกเลยแอมนอนบนนอนไปเก็บเลยยางออกมาเลยสิแล้วเออไปเอาไปเชื่อถุงเอาเอากระไดน้องเปล่าแทนเปิดถือว่าคำมืดอะไรเพิ่นๆก็เหาะก็มีห้าวเผยเลยค่อยก็ได้ซอยแต่นกน้อยกับนกเปล่าตัวหนึงก็มีได้ลงได้หลายไปเลยพุ่นแหละมีบอลพุ่นแหละอย่างกดเช็คว่าสิได้หลายไปเลยสิได้น้อยไปเลยอันนี้ปลาขึ้นกับลูกชายก็ขึ้นไปแล้วก็สิได้แต่งยูโคกินข้าวแล้วก็สิได้นอนพักผ่อนถือว่าค่อยก็ขึ้นมาฮอดบอนแล้วนะขึ้นมาแล้วก็ดังฟืนดังไฟไว้นี่อาหารการกินของค่อยก็ถือว่าได้5 ตัว 5 แต้มนกปลิว3ก็เล่น1นกเป้าตัวหนึงก็สิได้แต่งยูโคกินแล้วบัดนี้ลบขนนกแล้วแต่งยูโคกินส่วนนกเป้าน่ะก็สิได้เอาไว้4 ตัวแล้วสิได้ปิ้งกินบ่ไอ้ อืม คอยได้รู้ใส่ก็สิได้ปิ้งกินนก แข็งเลย กินข้าวแล้วมั้ง มันจะเรียกอยู่ เดี๋ยวเราก็โม้นมาเก็บนกนะ มุน เห็นกงให้แต่หน้ายังมาอยู่ ไม้ ที่นกที่ก็เล่นแล้วก็สิได้ล้างได้บัดนี้เพิ่นๆเขาก็สิได้เฮือลูกชายทุกคนตักน้ำหัวน้ำเอาขึ้นเอาหมดเลยน้ำเลยโอ้โหใส่น้ำมีเยอะกว่าฉัน เยอะ ทิ้งตรงนี้ทิ้งทิ้งพุงมันเนาะปี
ปิ้งปลาลิวกับปลาเล่น พี่รู้นะ อื้อหือ พี่รู้ขี้เปื้อนขี้เหลวมัน มาให้ตัวนี้ต้นตะทิม ใช้มันบอกตัวเอง มาเถอะมาไว้เถอะเด้อถอยเถอะ พอบอก พอมาอีเอาอันนี้ล้างแล้วก็ปิ้งบัดนี้ปิ้ง4 ตัว 2 คนเดี๋ยวอายอิ่มก็คักแล้วนะงานอิ่มปิ้ง2 ตัวปิ้ง4 ตัวนี้อะไรโอ้ สิมันคืน คือขาดแล้ว เอาปะ ได้แล้วนะเสกเกอร์คือเก้าปนกันเลยเจอกับนูปนกันเลยเจอกับนูนะฮะยามันเนาะโอ้ยคือเลยค่ะปิ้งโอ้ไฟก็มีไปก่อพักมาเลยได้แต่ก็พอใช้ได้ก่อไฟก็มีอยู่ที่ได้มีแม่นกระป๋องนั่นนะกระป๋องเสือน้ำปั่นเห็ดแก้วก้อนเถอะเถินยางเถือปิดกะนี่มีบนนั่นกะฟักเอาคือเก้ามาแล้วสวยเลยเป็นเลยลองดูซอยบุกวิด ไผ่เนี่ยสิหมดบ่พอบ่แล้ว พอแล้วโอ้ยเฮากะเอากระป๋องอันนี้เลยแหละทุกคนย่างก่อนน้อยหนึง
ำเลยใส่เกลือหน่อยนึงโบ่งก็ไม่ถึงไม่ถึงด้วยเท้าโอ้ยเจ๊ประจำแล้วเรียบร้อยนะเห็ดแจ่วกันส่วนปิ้งเขาก็สุกเป็นที่ห้อยแล้วเพื่อนๆเด้สุกเลยคักเลยจะยึดแฮมมาก็จะได้กินอยู่นี่แล้วนะ กินข้าวเอง เอาข้าวก่อนขวาเสียเลยมีโมงนะโอ้ตกถือว่าสำเร็จไปที่ม้อยได้เพิ่นๆการแต่งอยู่โคกินเขากะปิ้งเอามื้อนี้อันนี้เข้ากับมางามมาเด้อเพิ่นๆเด้อ FC ทุกท่านกินข้าวกินน้ำนำกันกินข้าวน้องอ้ายน้อยมื้อนี้เลยล้างมือก่อนนี่ข้าวกินได้เบ่พอกินก่อนกินรอบเลยแจ่ห่อแฮมขนาดนี้เนาะจำแห่งเลยไม่ได้เผ็ดบีขานกครับใช่ป่ะคอยเลยรู้ใจกะกินข้าวกินน้ำอิ่มเลยได้เพิ่นๆได้กลางเต็นท์กลางผ้ากลางเต็นท์กลางผ้านอนได้นี่อ้ายน้อยนอนละนอนละอ้ายนอนคักอยู่บ่มีแต่ฮอนได้อเนาะแต่มื้ออื่นพบกันใหม่เพิ่นๆตื่นแต่เช้ามาก็สิได้ลุกไปแล้วก็ฝึกโกมาให้อีกคือเก่านะเอาติดตามต่อไปมื้ออื่นเด้อเพิ่นเด้อรอรุ้นกันมื้ออื่นเพิ่นเขาก็สอยนกกระโตงลงแล้วก็งายไล่จับหายจับนกกระโตงจับนกกระโตงก็เล่น มันมาตายเอาเกือบ เล่นพร้อมเอาไปเลยมันยำแอบมือน กปลีนกเหลือก็ยากเปล่ากินน้ำก็ว่าน้ำทางนี้แม่เล็กบ่อแล้วพอสับที่เคยเจอกันแล้วมีคนเห็นน้ำ เข้ามาทางอันนี้เลย กินไปก็ได้จากบ่อแล้วหนูเปล่าเมื่อเช้านี่ก็เห็นปล่อยบาดเดียวนี่ละปล่อยเปล่า
อสะเล่าเบิ่งดู เอา คือเทิงอะไรสะเล่าเบิ่งคืองาไม้กะสะเล่าเบิ่งแล้วนะ แก่นี่ก็มีเจ้าในแมงกกนี่ นี่น่ะมันตกลงข้างในแล้วนะสะเล่าเบิ่งดูบ่ง้อเว้าอยู่มันอยู่เทิงนี่โอ้ยลงแล้วตายคักอะไรแบบนี้ขาเลย คอยกับลูกชายก็สิได้กลับแล้วเพิ่นๆนกอยู่ในทงนั่นแหละได้ก็ไม่ได้หลายไปแล้วดอกนกน้อยนึงถือที่ข้าวพร้อมกินมื้อละบนมนะ นี่แล้ว ไปลุยไปทำกันเลยครับไปทำกันพุ่นแหละฮอดบอนพุ่นแหละจังได้คอยเปิดให้เบิ่งจังค่อยเอามาโฮมกันกระวานนี่ก็มื้อนี้มาฮอดบอนเลยกูดสอบเบิ่งของอยู่ของกินเฮาก่อนถือว่าได้นะก็ได้หลายอยู่เนาะก็เล่นก็ได้ห้าครบเลย หกกูได้พอ หกเนาะเล่นเนาะเล่นก็ได้หกนกปลิวเด้ ดีนวัด ปลิวสี่ 4 ตัว ห้าเอาไปแล้วปลิวห้าแทกสองหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ 12 13 14 15 16เอาลูกเปาอีกตัวหนึงเอามา ไป กระจายรถหน้าถกผ้าฮะ ตัวเล่น 3 บ่เอาบ่ ก็ไม่ได้ลงได้หลายไปเลยเพื่อนๆก็พออยู่พอกิน หนึ่งสามสี่ทำนกเป่าเนี่ยจะเป็นห้านกใหญ่เนาะห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ11พอดี17ตัว เข้าเถอะ ฮะเก็บเครื่องเก็บของแล้วก็จับหางมาเด้อ จับเถอะ หนูยามละ ตักเลยยัง ฮะกะคอยกับสิได้กะเกมแล้วก็สิได้กับบอลกับบ้านกับเพื่อนหมดแล้วเอามือตอนครอบตอนโค้เพื่อนเลย อันนี้
สิได้ฮื้อแล้วก็ฮื้อเป็นแล้วก็สิได้กลับแล้วง่ายก็เก็บคือเก็บของแล้วไปนี่เอ้า สำหรับคลิปวิดีโอการเข้าป่าหาอยู่หากินกับค่อยกับลูกชายก็ถือว่าได้อยู่แล้วเพิ่นได้17ตัวทั้งน้องน้อยน้องใหญ่แน่แล้วก็ อีพ่อบอกคือปิดคลิปไว้ ในสำหรับคลิปวิดีโอนี้ค่อยก็สิได้ถ่ายทำให้เพื่อนๆ FC ทุกท่านได้ติดตามนะครับชมไว้แต่เพียงเท่านี้เด้อเพื่อนๆก็ขอขอบคุณขอบเจอ FC ที่เข้ามาแล้วก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์เอ้าคลิปหน้ารอลุ้นกันรอลุ้น EP หน้าเด้อเพื่อนๆเด้อพบกันใหม่สำหรับ EP นี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้เพื่อนๆ